วัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครัอ่าบคลิปที่แล้วเราคุยกันหลักการของปปชในเรื่องมาตรการการป้องกันการให้สินบนของนิติบุคคลไป4หลักการแล้ววันนี้เราเลยจะมาคุยกันหลักการที่เหลือคือหลักการที่5ถึงหลักการที่8เพื่อไม่เสียเวลาครับเราจะคุยกันเรื่องของหลักการที่5เลยที่ปปชระบุไว้ว่านิติบุคคลเนี่ยต้องมีระบบบัญชีที่ดีหมายความว่าอย่างไรครับครับระบบบัญชีของบริษัทเนี่ยครับเป็นระบบที่จะสะท้อนการใช้จ่ายเงินหรือว่าการรับเงินของบริษัทนะครับเพราะฉะนั้นการมีระบบบัญชีที่ดีเนี่ยแน่นอนก็จะช่วยป้องกันการติดสินบนได้นะครับสำหรับระบบบัญชีที่ดีเนี่ยก็จะต้องมีความถูกต้องนะครับโปร่งใสนะครับแล้วก็ตรวจสอบได้ถูกต้องโปร่งใสนะครับก็คือการลงบัญชีให้ถูกต้องนะครับตามลำดับเวลาตามข้อมูลที่ได้รับมาอย่างเป็นไปตามหลักการของการลงบัญชีนะครับส่วนการตรวจสอบได้นะครับก็อย่างเช่นการที่จะต้องมี internal audit external audit นะครับที่มีความเชี่ยวชาญทางการลงบัญชีครับผมครับจริงๆแล้วเขาก็บอกว่าการลงบัญชีต้องลงอย่างโปร่งใสระบบบัญชีที่ซับซ้อนเนี่ยเป็นตัวสนับสนุนให้มีการให้สินบนส่วนหนึ่งของหลักการนี้ก็คือต้องไม่มี off the book record หลักการต่อไปครับในหลักการที่6นิติบุคคลต้องมีแนวทางการบริหารทรัพยากรบุคคลที่สอดคล้องกับมาตรการการป้องกันการให้สินบนครับผมHR นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะมีความสำคัญนะครับที่จะมาช่วยเรื่องของการต่อต้านสินบนของบริษัทนะครับมีแนวทางต่างๆมากมายนะครับรายละเอียดเยอะแยะมากสำหรับ HR ที่จะเข้ามาช่วยในส่วนนี้นะครับส่วนแรกที่สำคัญเลยก็คืออาจจะเอาเรื่องของการต่อต้านสินบนเนี่ยจับเข้ามาไว้ในลักษณะของสัญญาจ้างเลยนะครับมีการระบุสิ่งนี้ไว้เป็นข้อสัญญาในสัญญาจ้างเลยนะครับหรือว่าHR นะครับก็จะสามารถมีบทบาทในการสร้างแรงจูงใจนะครับหรือว่าสร้างบทลงโทษได้ด้วยเช่นกันนะครับในส่วนของแรงจูงใจนะครับอย่างเช่นในกรณีที่พนักงานนะครับทำดีในลักษณะของการต่อต้านการติดสินบนนะครับก็จะต้องทำการสนับสนุนนะครับหรือว่าในกรณีที่มีการกระทำผิดนะครับHR ก็ต้องเป็นคนที่ช่วยประสานงานแล้วก็ดูแลเรื่องการติดสินบนตรงนี้ด้วยนะครับนอกจากนี้นะครับ HR ยังเข้าไปมีส่วนในการช่วยจัดเทรนนิ่งสร้างความรู้ความเข้าใจทั้งทางด้านกฎหมายแล้วก็แนวปฏิบัติให้กับพนักงานในบริษัทเรื่องของการต่อต้านการติดสินบนได้ด้วยเช่นกันครับการที่จะให้นโยบายที่6เนี่ยมีประสิทธิภาพคงหนีไม่พ้นเรื่องการฝึกอบรมพนักงานดังนั้นเนี่ยเราสนับสนุนให้มีการเทรนนิ่งพนักงานให้เข้าใจหลักการต่อต้านการให้สินบนครับเราจะไปกันต่อเลยนะครับในหลักการที่7นิติบุคคลต้องมีมาตรการสนับสนุนให้มีการรายงานการกระทำความผิดหรือกรณีที่มีเหตุน่าสงสัยหรือที่ฝรั่งเขาเรียกกันว่า whistleblowing นะครับเชิญเลยครับหลักการนี้ก็ถือว่าเป็นหลักการสำคัญหลักการหนึ่งนะคะที่เป็นการรายงานการกระทำความผิดที่เกิดขึ้นภายในองค์กรเพราะว่ามันอาจจะมีหลายครั้งที่พนักงานหรือบุคคลในองค์กรเราเนี่ยรู้เห็นการกระทำความผิดแต่ไม่มีช่องทางหรือว่าไม่กล้าที่จะบอกกับทาง management ว่าเกิดอะไรขึ้นภายในองค์กรตัวเองฉะนั้นการที่มีช่องทางให้เขารายงานการกระทำที่น่าสงสัยได้เนี่ยค่ะมันจะเป็นการช่วยยับยั้งการกระทำความผิดหรืออย่างน้อยก็เป็นการบรรเทาไม่ให้มีการกระทำความผิดหรือก่อให้เกิดความเสียหายที่ใหญ่ขึ้นสิ่งหนึ่งที่สามารถทำได้เนี่ยคือเราอาจจะมีช่องทางที่เรียกว่าwhistleblowing ไม่ว่าจะเป็นการช่องทางไม่ว่าจะเป็นทางอีเมลทางโทรศัพท์หรือว่าช่องทางอื่นใดที่บริษัทจัดสรรให้มีขึ้นมันอาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นช่องทางภายในองค์กรของบริษัทเองอย่างเช่นว่ารายงานไปที่ management หรือรายงานไปที่ HR หรือแม้กระทั่งเป็นการรายงานไปยังบุคคลภายนอกซึ่งเขาสามารถmanage ในเรื่องการรับรายงานให้กับบริษัทได้ค่ะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้จริงๆมันสำคัญอาจจะ2อย่างที่เป็นปัจจัยสำคัญนะครับคือ1คือการรักษาความลับนะครับหรือข้อมูลของผู้ที่รายงานเข้าไปเพราะแน่นอนว่าเราไม่ต้องการให้คนที่รายงานเขารู้สึกว่าเขาจะถูกโต้ตอบนะครับหรือว่าถูกใส่ร้ายหรือถูกกลั่นแกล้งนะครับโดยอาจจะเป็นสมมติว่าต้องรายงานเรื่องที่เกี่ยวข้องกับผู้จัดการตัวเองนะครับแน่นอนว่าเราอาจจะมีความกลัวว่าผู้จัดการจะกลับมาแกล้งอะไรเราหรือเปล่าในการทำงานของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยการรักษาความลับตรงนี้ก็เป็นส่วนที่สำคัญครับอีกส่วนหนึ่งก็คือสืบเนื่องจากการรักษาความลับเนี่ยเราก็ต้องป้องกันการโต้ตอบเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีใครพยายามมาโต้ตอบคืนคนที่รายงานเราก็ต้องมีมาตรการจัดการอย่างเด็ดขาดนะครับอันนี้ก็จะเป็น2หลักการสำคัญในการมีระบบ whistleblowing ครับก็เข้าใจหลักการของ whistleblowing แล้วว่าก็เป็นช่องทางหนึ่งที่ช่วยให้บริษัทได้รับรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นภายในบริษัทหรือวันมีความเสี่ยงที่กำลังจะเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับ
หลักการสุดท้ายที่เราจะคุยกันเป็นเรื่องของนิติบุคคลต้องทบทวนตรวจสอบและประเมินผลมาตรการป้องกันการให้สินบนเป็นระยะก็คือการเข้าไปรีวิวเนี่ยแหละครับนโยบายของตัวเองไม่ใช่ว่าทุกอย่างแล้วเมื่อวางนโยบายไปแล้วจะสามารถปรับใช้ได้อยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยการเข้าไปรีวิวว่าปัจจัยในการที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันก็อาจเกิดขึ้นในการทำธุรกรรมในหลายๆอย่างเช่นมาตรการทางกฎหมายเปลี่ยนแปลงไปมาตรการนโยบายของบริษัทหรือธุรกิจของบริษัทเปลี่ยนแปลงไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีมาตรการไว้แล้วจึงมีความจำเป็นที่จะต้องทำการทบทวนนโยบายของตนเองเป็นระยะเพื่อให้ทันกับมาตรการทางกฎหมายมาตรการทางการดำเนินธุรกิจวันนี้เราก็ได้พูดกันมาถึงครบทั้งหมด8หลักการแล้วนะครับตามที่คณะกรรมการปปชได้วางแนวทางไว้ก็ขอบพระคุณมากนะครับสำหรับการรับฟังติดตามคลิปของเรามาตลอดโดยเฉพาะคณะทำงานของเราในเรื่องของ compliance and investigation เนี่ยก็จะผลิตคลิปดีๆออกมาให้ติดตามกันอยู่เรื่อยๆก็โปรดติดตามครับพวกเราวันนี้ Baker McKenzie ขอลาไปก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ